ครับบรรยากาศอย่างที่เห็นครับทุ่งกุลากับเขาเรียกว่าโอ้โหมาหน้าโบ๊ทโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารนะครับชื่อร้านอะไรวะเป็นแพนาวาทองอยู่กับ MJ ฮะโอ้ยิ้มใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวนะนะก็ย้อนแสงหนึ่งดำขึ้นนิดนึงเนาะMJ สวัสดีด้วยสวัสดีครับ MJ ชอบป่ะงงมาดูบรรยากาศรอบๆดีกว่านี่เลยครับสุรินทร์นี่มันเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะมันเหมือนจะไม่ดังนะแต่มันก็โอเคเนี่ยบรรยากาศเนี่ยปลาสดๆเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะตกตรงนี้สะพานนู่นสะพานเห็นไหมใกล้ๆอ่ะตรงมาอยู่สะพานข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ101อะไรน่ะเขาเรียกกรุงเทพนะก็แพติดน้ำมาเนี่ยแล้วก็เดินลงมาจากเนี่ยฝั่งโรงแรมอะไรวะชื่อโรงแรมมันนะพี่สีทองกุลริมใสเนี่ยริเวอร์ไซด์โอเคตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หลังจากกินข้าวเสร็จที่ร้านเมื่อกี้นะครับเราก็มาขับรถจะไปที่ทุ่งทะเลสาบอะไรสักอย่างนะครับบรรยากาศที่สุรินทร์นะวัวแม่งเยอะมากเดี๋ยวผมไปดูดิแต่ว่าเนี่ยเพิ่งกลับมาถ่ายรอบนึงนะก่อนหน้านี้วัวไปโอเคครับบรรยากาศอย่างที่เห็นครับทุ่งกุลากับเขาเรียกว่าแพแบบสวนน้ำอะไรเงี้ยมีสไลเดอร์เกือบทุกหลังนะครับตรงนี้ก็ชั่วโมงละ200 บาทนี่ครับบรรยากาศแม่งดีนะเหมือนทะเลเลยมองนี่แต่จริงเป็นเขาเรียกว่าเหมือนบ่อขุดอ่ะนู่นจะสกีไหมสกีวิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆแล้วว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมครับผมโอเคตอนนี้ผมมาถึงตรงนี้แล้วครับกับเขาเรียกว่าทะเลสาบทุ่งกุลานะฮะเป็นบรรยากาศแบบว่าแพแล้วก็มีสไลเดอร์นะเห็นไหมสไลเดอร์มีทุกหลังคนก็เล่นน้ำเยอะเดี๋ยวผมจะมีสะพานสุดผมจะพาเพื่อนเดินไปดูขอเดินเล่นก็ยังดีโอ้โหเพียบนึกว่าทะเลนะฮะบรรยากาศดีเวอร์ก็คนก็เยอะนะอันนี้วันเสาร์ใช่ไหมมันก็นอนได้แต่มันจะมึนๆหน่อยอ๋อนี่สุดทางมาดีนะเดินดูต่อครับมันจะโยกเย่ๆหน่อยจะจมน้ำเนี่ยเอาไงครับพี่ยันบรรยากาศมันจะเดี๋ยวค่อยๆมาเดี๋ยวนึกก่อนเห็นมันโยกกลัวจะอ้วกกันฮะแต่ว่าน่าเที่ยวมากเลยนะบรรยากาศนี่ครับโอ้โหสวนน้ำมาแล้วโอ้ยมีเจ็ตสกีด้วยเล่นน้ำได้ก็น่าเที่ยวอยู่นะนึกว่าสวนสยามโอเคใครว่างก็ลองมาเที่ยวที่ครับทุ่งกุลานะครับกับจังหวัดสุรินทร์นะครับจัดไปวันนี้ผมก็มากัน3 คนนะครับครอบครัวเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาวนดูรอบๆบรรยากาศครับที่ MJ ครับนะเป็นพิธีกรภาคสนามนะแล้วก็น้องแอนจางนะครับโอเคนะเดี๋ยวชมกันต่อดีกว่าว่าบรรยากาศมันสวยแค่ไหนนะครับยิ้มอะไร
ยิ้มอะไรเนี่ยป๊าให้ยิ้มอะไรอะอะอะยิ้มอะไรอ่ะอะยิ้มอะไรอ่ะอะไรอ่ะนะฮะวันนี้ก็พาลูกมาเล่นนะฮะหาลูกมาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะครับเพลินๆไปนะฮะก็ยิ้มอะไรของมันวะอ้วนๆโอเคไปต่อดีกว่า